ครับผมนี่คือมุมสูงของแก่งสร้อยนะครับผมใกล้ๆบริเวณน้ำตกสร้อยสวรรค์อำเภอคงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับมุมสูงฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวนะครับผมฝนตกฝั่งลาวฝั่งไทยไม่ตกครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม